สวัสดีค่ะ เดินทางมาเหนื่อยไหมคะ สวัสดีค่ะ เดินทางมาเหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยมากครับ ผมดีใจที่ได้มาเชียงใหม่ครับ ไม่เหนื่อยมากครับ ผมดีใจที่ได้มาเชียงใหม่ครับ ผมสบายดี แล้วเธอล่ะ เป็นยังไงบ้างครับ ผมสบายดี แล้วเธอล่ะ เป็นยังไงบ้างครับ ฉันสบายดีค่ะ ฉันสบายดีค่ะ เธอมารอนานไหมคะ เธอมารอนานไหมคะ ไม่นานครับ ผมเพิ่งมาถึงครับ ไม่นานครับ ผมเพิ่งมาถึงครับ ช่วงนี้ที่สนามบินคนเยอะมากเลยครับ ช่วงนี้ที่สนามบินคนเยอะมากเลยครับ ใช่ค่ะ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะค่ะ ใช่ค่ะ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะค่ะ อากาศวันนี้ดีมากเลยนะครับ อากาศวันนี้ดีมากเลยนะครับ ใช่ค่ะ อากาศเย็นสบายมากค่ะ ใช่ค่ะ อากาศเย็นสบายมากค่ะ ต่างจากกรุงเทพมากเลยครับ ต่างจากกรุงเทพมากเลยครับ วันนี้ฉันจะพาเธอไปเดินเล่นที่นิมมานค่ะ วันนี้ฉันจะพาเธอไปเดินเล่นที่นิมมานค่ะ ดีเลยครับ ผมอยากเห็นบรรยากาศเชียงใหม่ครับ ดีเลยครับ ผมอยากเห็นบรรยากาศเชียงใหม่ครับ ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่ร้านกาแฟที่ฉันชอบค่ะ นี่ร้านกาแฟที่ฉันชอบค่ะ เดี๋ยวฉันแนะนำเพื่อนให้รู้จักนะคะ เดี๋ยวฉันแนะนำเพื่อนให้รู้จักนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ เธอนี่เพื่อนฉันเองค่ะ ชื่อเมย์ค่ะ เธอนี่เพื่อนฉันเองค่ะ ชื่อเมย์ค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อเอกครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเอกครับ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ เมย์เป็นเจ้าของร้านกาแฟนี้ค่ะ เมย์เป็นเจ้าของร้านกาแฟนี้ค่ะ ใช่ค่ะ ฉันเป็นบาริสต้าและเจ้าของร้านค่ะ ใช่ค่ะ ฉันเป็นบาริสต้าและเจ้าของร้านค่ะ ร้านสวยมากครับ บรรยากาศดีมากครับ ร้านสวยมากครับ บรรยากาศดีมากครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเธออยากดื่มอะไรดีคะเธออยากดื่มอะไรดีคะ ผมขอกาแฟอเมริกาโน่เย็นครับ ผมขอกาแฟอเมริกาโน่เย็นครับ ฉันขอลาเต้ร้อนค่ะ ฉันขอลาเต้ร้อนค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันทำให้ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันทำให้ค่ะ เธอมาจากกรุงเทพใช่ไหมคะ เธอมาจากกรุงเทพใช่ไหมคะ ใช่ครับ ผมทำงานอยู่ที่กรุงเทพครับ ใช่ครับ ผมทำงานอยู่ที่กรุงเทพครับ ที่กรุงเทพคนเดินเร็วและรถติดมากใช่ไหมคะ ที่กรุงเทพคนเดินเร็วและรถติดมากใช่ไหมคะ ใช่ครับ รถติดทุกวันเลยครับ ใช่ครับ รถติดทุกวันเลยครับ แต่ที่นั่นก็มีห้างเยอะ ร้านค้าเยอะ ก็ดีคนละแบบครับ แต่ที่นั่นก็มีห้างเยอะ ร้านค้าเยอะ ก็ดีคนละแบบครับ ที่เชียงใหม่ชีวิตจะช้ากว่าค่ะ ที่เชียงใหม่ชีวิตจะช้ากว่าค่ะ ถ้าเธอมีเวลา ฉันอยากชวนไปบ้านสวนที่ดอยสะเก็ดค่ะ ถ้าเธอมีเวลา ฉันอยากชวนไปบ้านสวนที่ดอยสะเก็ดค่ะ บ้านสวนเหรอครับ ฟังดูน่าสนใจครับ บ้านสวนเหรอครับ ฟังดูน่าสนใจครับ ที่นั่นมีไร่กาแฟของฉันค่ะ ที่นั่นมีไร่กาแฟของฉันค่ะ จริงเหรอครับ ผมอยากไปดูมากครับ จริงเหรอครับ ผมอยากไปดูมากครับ ฉันอยากไปมากๆค่ะ ฉันอยากไปมากๆค่ะ
รอเธอมาเชียงใหม่ เราจะได้ไปพร้อมกันค่ะ รอเธอมาเชียงใหม่ เราจะได้ไปพร้อมกันค่ะ งั้นเราไปวันพรุ่งนี้ดีไหมคะ งั้นเราไปวันพรุ่งนี้ดีไหมคะ ได้ครับ ผมว่างพอดีครับ ได้ครับ ผมว่างพอดีครับ ดีเลยค่ะ พรุ่งนี้เราไปด้วยกันค่ะ ดีเลยค่ะ พรุ่งนี้เราไปด้วยกันค่ะ งั้นเจอกันตอนเช้านะคะ งั้นเจอกันตอนเช้านะคะ ได้ครับ แล้วเจอกันครับ ได้ครับ แล้วเจอกันครับ ตอนนี้เรากำลังขับรถไปดอยสะเก็ดค่ะ ตอนนี้เรากำลังขับรถไปดอยสะเก็ดค่ะ วิวสวยมากครับ วิวสวยมากครับ เราขับออกจากในตัวเมืองไกลแค่ไหนครับ เราขับออกจากในตัวเมืองไกลแค่ไหนครับ ประมาณ 40 นาทีค่ะ ถ้ารถไม่ติดค่ะ ประมาณ 40 นาทีค่ะ ถ้ารถไม่ติดค่ะ ปกติเมย์พักในตัวเมืองหรืออยู่ที่บ้านสวนครับ ปกติเมย์พักในตัวเมืองหรืออยู่ที่บ้านสวนครับ ปกติฉันพักในตัวเมืองค่ะ เพราะต้องดูร้านกาแฟค่ะ ปกติฉันพักในตัวเมืองค่ะ เพราะต้องดูร้านกาแฟค่ะ แต่บางครั้งฉันก็มาอยู่ที่บ้านสวนหลายวันค่ะ แต่บางครั้งฉันก็มาอยู่ที่บ้านสวนหลายวันค่ะ ธรรมชาติแถวนี้สวยมากเลยค่ะ ธรรมชาติแถวนี้สวยมากเลยค่ะ ผมไม่เคยเห็นไร่กาแฟจริง ๆ เลยครับ ผมไม่เคยเห็นไร่กาแฟจริง ๆ เลยครับ ยินดีต้อนรับสู่บ้านสวนของฉันค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านสวนของฉันค่ะ ว้าว ต้นกาแฟเยอะมากเลยค่ะ ว้าว ต้นกาแฟเยอะมากเลยค่ะ เมย์ทำธุรกิจกาแฟมานานแค่ไหนแล้วครับ เมย์ทำธุรกิจกาแฟมานานแค่ไหนแล้วครับ ประมาณ 8 ปีแล้วค่ะ ประมาณ 8 ปีแล้วค่ะ แล้วตอนนี้มีร้านกาแฟกี่สาขาครับ แล้วตอนนี้มีร้านกาแฟกี่สาขาครับ ตอนนี้มี 3 สาขาค่ะ อยู่ที่เชียงใหม่ทั้งหมดค่ะ ตอนนี้มี 3 สาขาค่ะ อยู่ที่เชียงใหม่ทั้งหมดค่ะ ช่วงไหนขายดีเป็นพิเศษคะ ช่วงไหนขายดีเป็นพิเศษคะ ช่วงฤดูท่องเที่ยวค่ะ นักท่องเที่ยวจะเยอะมากค่ะ ช่วงฤดูท่องเที่ยวค่ะ นักท่องเที่ยวจะเยอะมากค่ะ แล้วมีส่งออกต่างประเทศบ้างไหมครับ แล้วมีส่งออกต่างประเทศบ้างไหมครับ มีบ้างค่ะ เราส่งไปญี่ปุ่นและเกาหลีค่ะ มีบ้างค่ะ เราส่งไปญี่ปุ่นและเกาหลีค่ะ น่าสนใจมากครับ น่าสนใจมากครับ นี่คือโรงงานผลิตกาแฟเล็กๆของฉันค่ะ นี่คือโรงงานผลิตกาแฟเล็กๆของฉันค่ะ ดูน่าสนใจมากครับ ดูน่าสนใจมากครับ โรงงานดูอบอุ่นมากเลยค่ะ โรงงานดูอบอุ่นมากเลยค่ะ ที่นี่เราคั่วกาแฟเองค่ะ ที่นี่เราคั่วกาแฟเองค่ะ คั่วกาแฟคืออะไรครับ คั่วกาแฟคืออะไรครับ คือการนำเมล็ดกาแฟดิบมาคั่วให้สุกค่ะ คือการนำเมล็ดกาแฟดิบมาคั่วให้สุกค่ะ เพื่อให้มีกลิ่นหอมและรสชาติค่ะ เพื่อให้มีกลิ่นหอมและรสชาติค่ะ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ หลังจากคั่วแล้วเราจะบดกาแฟค่ะ หลังจากคั่วแล้วเราจะบดกาแฟค่ะ บดกาแฟเพื่อชงใช่ไหมคะ บดกาแฟเพื่อชงใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ และเราก็ชงกาแฟสดค่ะ ใช่ค่ะ และเราก็ชงกาแฟสดค่ะ กระบวนการไม่ยาก
แต่ดูละเอียดมากครับ กระบวนการไม่ยากแต่ดูละเอียดมากครับ ใช่ค่ะ ต้องใส่ใจทุกขั้นตอนค่ะ ใช่ค่ะ ต้องใส่ใจทุกขั้นตอนค่ะ กลิ่นกาแฟหอมมากเลยค่ะ กลิ่นกาแฟหอมมากเลยค่ะ ฤดูเก็บเกี่ยวกาแฟคือช่วงไหนเหรอคะ ฤดูเก็บเกี่ยวกาแฟคือช่วงไหนเหรอคะ ปกติจะอยู่ช่วงปลายปีถึงต้นปีค่ะ ปกติจะอยู่ช่วงปลายปีถึงต้นปีค่ะ กาแฟหนึ่งต้นมีอายุประมาณกี่ปีเหรอครับ กาแฟหนึ่งต้นมีอายุประมาณกี่ปีเหรอครับ ประมาณ 20-30 ปีค่ะ ประมาณ 20-30 ปีค่ะ พี่โรงงานมีพนักงานดูแลกี่คนวะครับ พี่โรงงานมีพนักงานดูแลกี่คนวะครับ มีประมาณ 3-5 คนค่ะ เป็นทีมเล็กๆ ค่ะ มีประมาณ 3-5 คนค่ะ เป็นทีมเล็กๆ ค่ะ เดี๋ยวฉันจะให้ลองชิมนะคะ เดี๋ยวฉันจะให้ลองชิมนะคะ เดี๋ยวฉันจะชงกาแฟจากไร่นี้ให้ชิมค่ะ เดี๋ยวฉันจะชงกาแฟจากไร่นี้ให้ชิมค่ะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ กาแฟที่ปลูกเป็นพันธุ์อะไรครับ กาแฟที่ปลูกเป็นพันธุ์อะไรครับ ส่วนใหญ่เป็นพันธุ์อาราบิก้าค่ะ ส่วนใหญ่เป็นพันธุ์อาราบิก้าค่ะ เพราะเหมาะกับอากาศบนภูเขาค่ะ เพราะเหมาะกับอากาศบนภูเขาค่ะ รสชาติดีมากครับ นุ่มและหอมครับ รสชาติดีมากครับ นุ่มและหอมครับ ผมอยากทำธุรกิจกาแฟแบบนี้บ้างครับ ผมอยากทำธุรกิจกาแฟแบบนี้บ้างครับ จริงเหรอคะ จริงเหรอคะ ใช่ครับ ความฝันของผมคืออยากเปิดร้านกาแฟที่กรุงเทพครับ ใช่ครับ ความฝันของผมคืออยากเปิดร้านกาแฟที่กรุงเทพครับ ดีเลยค่ะ ถ้าเธอสนใจฉันช่วยแนะนำได้ค่ะ ดีเลยค่ะ ถ้าเธอสนใจฉันช่วยแนะนำได้ค่ะ พระอาทิตย์ตกสวยมากค่ะ พระอาทิตย์ตกสวยมากค่ะ วิวสวยจริง ๆ ครับ วิวสวยจริง ๆ ครับ ตอนเย็นที่นี่อากาศดีมากค่ะ ตอนเย็นที่นี่อากาศดีมากค่ะ วันนี้ผมมีความสุขมากครับ วันนี้ผมมีความสุขมากครับ ขอบคุณที่พามาที่นี่นะครับ ขอบคุณที่พามาที่นี่นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ